อาการเหงือกบวมในเด็กอาจเป็นสัญญาณของเหงือกอักเสบซึ่งสามารถส่งผลต่อสุขภาพช่องปากของเด็กได้สาเหตุหลักอาจจะมาจากคราบจุลินทรีย์ที่เกาะอยู่ตามแนวเหงือกและระหว่างฟันหากไม่ถูกทำความสะอาดคราบเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นหินปูนซึ่งเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียและทำให้เหงือกอักเสบอาการที่อาจจะพบได้แก่เหงือกบวมและเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีแดงหรือม่วงเลือดออกขณะแปรงฟันมีกลิ่นปากแรงขึ้นปวดฟันขณะทานอาหารและมีไข้สูงหากต้องการหลีกเลี่ยงอาการเหล่านี้DragCuraขอแนะนำว่าต้องแปรงฟันอย่างถูกวิธีใช้แปรงสีฟันที่มีขนนุ่มดื่มน้ำเพียงพอและรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินซีสูงจะสามารถช่วยป้องกันและลดอาการเหงือกอักเสบได้แต่หากว่าเด็กคนนั้นมีอาการเหงือกบวมติดต่อกันเกิน2 สัปดาห์ควรจะพาไปพบทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมและหลังจากหายแล้วหากต้องการอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับช่องปากของเด็กคนนั้นสามารถมาที่ร้านDragCuraได้พวกเรามีอุปกรณ์สำหรับเด็กโดยเฉพาะและพร้อมดูแลสุขภาพช่องปากให้กับทุกคนสุขภาพปากดีที่DragCura